สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าผมได้บอร์ดบลูทูธมานะครับคือผมสั่งไปประมาณ2อาทิตย์กว่าแหละทีนี้เนี่ยบอร์ดบลูทูธที่ผมสั่งไปเนี่ยผมจะเอามาทำเป็นลำโพงบลูทูธนะครับสำหรับพกพาออกไปใช้นอกสถานที่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าผมจะมาแกะห่อแล้วก็ลองเทสดูก่อนนะครับว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับนี่นะครับหน้าตาของบอร์ดนะครับผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับคือตัวบอร์ดเนี่ยมันค่อนข้างเล็กมากนะครับแต่ว่ามันเป็นบลูทูธ 4.1 แล้วก็รองรับการโอนถ่ายข้อมูลแบบ lossless นะครับก็คือสามารถที่จะส่งข้อมูลเสียงเนี่ยในระดับที่มีความละเอียดสูงได้นะครับโดยบลูทูธทั่วไปเนี่ยลำโพงบลูทูธอย่างในบ้านเรานี่ในเรนจ์ราคาที่มันไม่เกิน 1,000 บาทหรือไม่เกิน500 บาทเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบลูทูธ 2.1 นะครับก็คือมันใช้ฟังเพลงได้แหละแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ในการฟังเพลงที่มีเสียงคุณภาพสูงเนี่ยมันจะไม่รองรับนะครับก็คือเสียงอาจจะไม่ดีแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาที่ว่าภาพกับเสียงเนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับอันนี้ผมสั่งมาประมาณถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ200 กว่าบาทนะครับจากAliExpress นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองต่อกันดูนะครับว่ามันจะให้เสียงที่ดีหรือว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวผมแกะตัวบอร์ดให้ดูครับเนี่ยนะครับตัวบอร์ดค่อนข้างจะเล็กนะครับไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่าโดยที่เดี๋ยวเราจะใช้แบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะมีวงจร Step Up ซึ่งผมก็สั่งเอาในประเทศไทยเนี่ยครับตัวบอร์ดตัวหนึ่งก็ผมจะถ้าจำไม่ผิดประมาณผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมจะลงไว้ข้างล่างคลิปแล้วกันนะครับอันนี้คือวงจร Step Up นะครับเราจะแปลงไฟจากถ่านแบตเตอรี่18650นะครับจากโน้ตบุ๊กเก่าๆนะครับแล้วก็ลำโพงเนี่ยจริงๆผมสั่งมา2 ดอกนะครับเป็นลำโพง3 นิ้วนะครับ Full Range ก็ให้เสียงตั้งแต่ย่านต่ำจนถึงย่านสูงนะครับจริงๆผมสั่งมา2 ตัวนะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองต่อตัวเดียวดูก่อนก็ได้แล้วก็แบตเตอรี่18650นี่ครับจริงมันจะต้องมีวงจรชาร์จด้วยนะครับถ้าเป็นตัวที่ผมจะทำลำโพงเนี่ยมันต้องใช้วงจรชาร์จโอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับตัววงจรก็จะมี3 ตัวนะครับก็คือตัวชาร์จเจอร์นะครับแล้วก็มีตัว Step Up นะครับแล้วก็ตัวบลูทูธนะครับพระเอกของเราวันนี้นะครับที่เหลือก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ลำโพงนะครับเดี๋ยวลำดับการต่อก็คือเราจะต่อจากแบตเตอรี่นะครับเข้าตัวชาร์จนะครับแล้วก็ออกจากตัวชาร์จมาเข้าประมาณนี้มาเข้าขาเข้าของตัว Step Up เราจะต้องปรับนะครับแรงดันให้มันได้ประมาณ5 โวลต์หลังจากนั้นเราต่อจากขาออกของ Step Up นะครับเข้าบลูทูธแล้วก็ค่อยต่อลำโพงนะครับ
ดืดๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองต่อบลูทูธนะครับแล้วก็ลองเล่นเพลงจาก YouTube ดูนะครับเห็นว่าไฟข้างล่างติดนะครับกระพริบขึ้นแล้วครับ CSR 8645นะครับนี่ครับมีเสียงแล้วแสดงว่าบลูทูธเราต่อได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเล่นเพลงจาก YouTube นะครับลองเล่นเพลงการเปิดปิดเสียงนี่เราก็เปิดจากมือถือได้เลยนะครับโอเคครับมันก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าตัวลำโพงเนี่ยเราอาจจะต้องตีตู้ให้มันสักหน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไม่มั่นใจนะครับว่าจะเป็นคลิปหน้าเลยหรือเปล่าแต่ว่าผมมีแผนอยู่แล้วนะครับมีโปรเจกต์อยู่แล้วนะครับว่าจะทำลำโพงบลูทูธนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเราตีตู้ลำโพงให้มันนะครับเสียงมันคงจะดีกว่านี้นะครับน่าจะดีกว่าพอสมควรเลยแหละก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ